คือแมวเราเมื่อกี้นี้เลยมันชื่ออะไรนะฝอยทองเจ้าของทั้งคู่มันไม่ค่อยจะได้ใช่ไหมอันนี้เป็นนิ้วไม่คืออะไรนี่คือขาเจ้าของของนิ้วเลยใช่ไหมนี่คือมือเราใช่ไหมมันมีขาอยู่ใช่ไหมที่เราทำแบบจุ๊จิ๊กจุ๊แจ๊กแจ๊กน่ารักมากบ๊ายบายเราใช่ไหมที่ดู